ชมพู่พาลูกๆมากราบคุณพ่อในวันเกิดหนุ่มน็อตเองเนี่ยหอมภรรยาฟอดใหญ่มีเด็กแอบเขินด้วยล่ะค่ะเอ็นดูน้องสายฟ้าพายุก้มกราบคุณพ่อในวันเกิดชมพู่เองเนี่ยออกมาเผยคลิปความอบอุ่นของครอบครัวพร้อมกับเผยโมเมนต์สุดหวานสามีกอดหอมฟอดใหญ่ทำเอาลูกชายเขินแทนค่ะวันเกิดพ่อนั้นเป็นปีนี้เนี่ยนอกจากว่าครอบครัวเองจะทำบุญตักบาตรมีการปล่อยปลาแล้วสาวชมพู่เองปล่อยภาพและเผยคลิปความอบอุ่นให้ได้เห็นกันพร้อมกับข้อความที่อวยพรสามีขอให้สามีนั้นมีความสุขค่ะด้วยเหล่าบรรดาและแฟนคลับเองเนี่ยมาร่วมอวยพรวันเกิดคุณพ่อกันอย่างมากมายแต่หนึ่งความน่ารักที่ปรากฏในคลิปก็คือน้องแฝดอย่างสายฟ้าพายุเนี่ยเป็นพวงมาลัยที่ก้มกราบคุณพ่อนะคะขณะที่อีกคลิปสุดหวานอย่างน็อตเองก็กอดภรรยาพร้อมทั้งหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวางานนี้เด็กน้อยเนี่ยมีเขินดึงอัตตาค่ะน้องพายุเห็นโมเมนต์คุณพ่อแล้วเนี่ยแอบยิ้มหนักมากเลยละค่ะเป็นยังไงเรามาชมภาพความน่ารักไปพร้อมๆกันค่ะ